current situation of the market in Thailand. On a global level, Mercedes-Benz finished the first half of 2023 on quite a strong note. 5% growth and a total sale of more than 1,019,200 units. With a strong focus on electrification, the product portfolio of Mercedes-Benz has expanded, and we have now sold in the first 6 months more than 100,000, precisely 102,600 battery electric vehicles. You can see an increase of more than 120%. Now, let's come closer to home. Let's zoom back to our local market here in Thailand. In the first half of the year, our registration numbers have increased by 6% compared to last year, around the same time. So we had 7,700 units in registration. The new C-Class, together with the strong performance of our luxury sedans and the SUV portfolio, contributed to that successful development in the first 6 months. One of the key initiatives for Mercedes-Benz Thailand this year is to further pave our way towards a fully electric era. The introduction of the EQS and the EQB, which we presented in March, is just the beginning. Not too long from now, in around 6 weeks, we will introduce to you the next wave of electric vehicles from Mercedes-Benz here in Thailand. I would like to mention here again that we have opened our entire dealer network for sales and service of our electric vehicles. Our customers can choose from more than 30 dealerships across the country to buy a Mercedes-Benz electric vehicle and to get it serviced. On our journey to the fully electric era, we continue to focus on our long-range plug-in hybrid vehicles. With over 100 kilometers of range, electric range, the daily commute can easily be done with our PHEVs in fully electric mode, while the traditional combustion engine is available for the longer drives, for the drives during the weekend, without any anxiety of range or the need to recharge. Following this approach, we have now reached the start of today's show. Let me briefly introduce you to our mid-size SUVs, to the new GLC. We globally launched the GLK in 2008 as the first generation of Mercedes-Benz mid-size SUV. Then in 2015, the second generation was launched, and then it was named the Mercedes-Benz GLC. The GLC was extremely well received by our Thai customers, so we decided to produce it locally, and we started in 2016 already the local production. And today we are ready for the next generation. To say the GLC was a success would be a big understatement. It was really more than a success. It was a huge accomplishment for all of us at the Mercedes-Benz family. Over 2.6 million units were delivered globally since its introduction, and it has been the best-selling model for the last 2 years. As the GLC success expanded globally, the model's popularity in Thailand has been on the rise as well, with over 11,700 units sold in the Thai market since 2015. I'm confident to say that this success story will continue with the third generation of the GLC. The new GLC will become again one of the most successful luxury SUVs, known for its modern design, sportiness, and luxurious qualities. For the new GLC, we have chosen the tagline, "Ready for it." With all the tech built into our new SUV, the GLC is ready for off-road, it is ready for hybrid driving, and it is ready for the digital luxury, the digital journey. As we introduce the latest generation, the
new GLC is packed with technological advancement that have not seen before. More on this, Kun Björn will explain in far more detail in a minute. And now I hope you are really ready for it. You are ready for more. Let me see. Somebody, Mercedes. Sawasdi Kun Martin. Are you ready? Yes. So turn off the lights. Yes, we are ready. the new GLC car, ladies and gentlemen. Are you ready? Be ready for it, the new GLC. Isn't it fantastic and wonderful? I love the opening scene. It is wonderful, the opening scene, how you communicate the technology and also the human touch, and then reviewing this wonderful vehicle. Okay, then let me now pass on the microphone to Kun Björn, our Vice President of Marketing and Sales. He will give you more details about our GLC350e 4MATIC AMG dynamic model. So, welcome Björn. Thank you very much ขอบพระคุณคุณมาร์ตินเชงนะคะขออนุญาตสรุปที่คุณมาร์ตินพูดสั้นๆนะคะก่อนที่คุณบิยอนจะขึ้นมาแนะนำ The New GLC นี้ค่ะเมื่อสักครู่นี้คุณมาร์ตินก็ได้พูดถึงภาพรวมนะคะว่าในต้นปีที่ผ่านมาครึ่งปีแรกนะคะ Mercedes-Benz Globally มีการเติบโต 5% นะคะแล้วก็มียอดขายรถถึงล้านกว่าคันค่ะในประเทศไทยเองนะคะเราก็มีการเติบโตเช่นเดียวกันโดยเรามีการเติบโตเทียบกับปีที่แล้วนะคะโดยเรามียอดส่งมอบรถเนี่ย 7,000 กว่าคันค่ะนอกจากนั้นท่านก็ได้เล่าถึงความพิเศษนะคะของ Mercedes-Benz ว่าเราจะไม่หยุดยั้งในการนำเอาผลิตภัณฑ์ใหม่ๆมาให้กับลูกค้าเสมอ
ซึ่งการนำประเทศไทยเข้าไปสู่ประเทศของพลังงานไฟฟ้านะคะก็เป็นอีกหนึ่งมิชชั่นของเราค่ะเพราะฉะนั้นการแนะนำรถ EV ต่างๆนะคะเราก็ได้ทำการเปิดตัวไปเมื่อตอนเดือนมีนาคมท่านแขกผู้มีเกียรติหลายๆท่านให้เกียรติมาร่วมงานกับเรานะคะ2รุ่นด้วยกันนั่นคือ EQS และก็ EQB ค่ะและท่านก็แอบกระซิบนะคะบอกว่าเดี๋ยวอีก6สัปดาห์เราจะมีรถไฟฟ้ารุ่นใหม่ล่าสุดมาแนะนำให้ทุกท่านรู้จักด้วยนะคะอดใจรอว่าจะเป็นรุ่นอะไรค่ะหลังจากนั้นท่านก็บอกว่าขอแนะนำไฮไลท์ของงานของเราในครั้งนี้นะคะก็คือ GLC นะคะเปิดตัวครั้งแรกในปี 2008 ค่ะภายใต้ชื่อ GLK นะคะหลังจากนั้นในปี 2015 เราก็มี GLC แล้วก็ได้รับการตอบรับดีมากในประเทศไทยปี 2016 เราจึงได้ทำ GLC ที่ผลิตภายในประเทศนะคะแล้วหลังจากนั้นค่ะเราก็มีเจเนอเรชันที่ 3 ซึ่งทุกท่านเห็นอยู่ณขณะนี้ค่ะ GLC ได้รับการตอบรับที่ดีมากๆทั่วโลกนะคะซึ่ง GLC จะเป็นรถ SUV ขนาดกลางค่ะภายในประสบความสำเร็จอย่างที่บอกนะคะว่าตั้งแต่ทำการเปิดตัวมาในปี 2015 ส่งมอบรถไปแล้วมากมายนะคะ2 ล้านกว่าคันในประเทศไทยนะคะ 10,000 กว่าคันเชื่อว่าหลายๆท่านณที่นี้นะคะเป็นเจ้าของ GLC ด้วยเพราะฉะนั้นวันนี้เราก็พร้อมแล้วที่จะพาทุกท่านมาสัมผัสกับความลงตัวไม่ว่าจะเป็นการขับขี่แบบสนุกสนาน Off-road SUV สำหรับคนรุ่นใหม่นะคะ Luxury Drive เพราะภายในเนี่ยก็มีความหรูหราสง่างามและที่สำคัญที่สุดเราใส่ใจในเรื่องของสิ่งแวดล้อมเพราะฉะนั้นPlug-in Hybrid นะคะเจเนอเรชันที่ 4 เราก็พร้อมแล้วที่จะมาแนะนำให้ทุกท่านได้รู้จักกันค่ะและตอนนี้แขกคนสำคัญของเราพร้อมแล้วนะคะที่จะมาแนะนำให้ทุกท่านรู้จักว่าภายในภายนอกของรถคันนี้นะคะจะมีความน่าสนใจแล้วก็น่าทึ่งขนาดไหนกับ GLC 350 E-Formatic AMG Dynamic ค่ะ Ladies and gentlemen, please kindly join me in giving a big round of applause once again to welcome the Vice President of Marketing and Sales Mercedes-Benz Thailand, Mr. Bjorn Gustraud.สวัสดีครับ Such a wonderful evening. It's such a pleasure to see you all here. Do you know what the G of the GLC stands for? The G stands for Gelände, and the G is derived from the G class. Gelände is all-terrain.And that is exactly also what this vehicle can do, all terrain. It will be with you wherever you are. And therefore, later on when I present and when I go more into detail, I will talk about the G factor, because this is the only SUV with a G factor. There is no other SUV in this world with a G factor, only this one.Now, our GLC is locally produced, and right away when we had the first model, it conquered the hearts of all our Thai customers. And now with our new GLC350e 4MATIC AMG Dynamic, I am sure that all of you will fall into love with this vehicle again.Let me elaborate a little bit about the exterior design. And I could put it in a nutshell. It's dress to impress. The AMG body styling grew in length by 6 centimeters. Now, 6 centimeters seems to be little, but all of you, and I know that most of you are really expert in the automotive industry, a growth of 6 centimeters gives you so much more comfort inside the vehicle. It's incredible. Let me elaborate a little bit on the other highlights of the exterior. The radiator grille with the MB pattern you can see here, and our star. The roof railing, which is in aluminium, and we have also new aerodynamic designed rims, which are just beautiful. Although the new GLC already with these features has a perfect balance of elegance, sportiness, and off-road performance, we added more.
And what we added more, for example, is this new headlamps who go seamlessly into the body and into the grille. And they are equipped with digital light intelligent technology. In addition, we have beautifully designed new taillights, which perfectly fit to the vehicle and gives it an elegant but still modern and futuristic design at the same time. We also have something for lovers of open air and sunshine. We integrated, and you cannot see it from here, but we integrated the panoramic sunroof as standard. On top of that, you just can open it with a voice command. For example, you say, "Hey Mercedes, open the sunroom," and all of a sudden you can become one with your surroundings. On the other hand, obviously you can also open it with a touch of a button, but the unique thing is your voice. Now that we have all fallen in love with the exterior design and look of this exciting, new, sporty vehicle, let's go into the interior. Let's elaborate on the interior of the GLC350e 4MATIC AMG Dynamic. The interior AMG line reflects and underlines the high quality of our vehicle. And I will just open it, and what you can see is the seats have a beautiful stitching, and they are made of Napa leather, which gives you a perfect feeling inside of luxury. We also have the steering wheel, which is finished with Napa leather, and it's a multifunction steering sports wheel. We also have a nice metal structure on the dashboard, and it's beautiful designed and provides a tangible and sensual experience of sportiness. The Napa look-alike instrument panel, you will also see here on the screen, provides you with a soft feel on every touch you have on it. It underlines the high quality and workmanship we put in each and every car we produce. A clear highlight. What about your health? What about the well-being? What about your overall sensory experience in this vehicle? Well, this vehicle comes with Thermomatic 2-zone climate control and monitors the air quality using pollutant and particle sensors. At the same time, it intelligently switches between fresh air and recirculant air modes. So it ensures the best possible air quality on every journey. But this is not all. Part of the Mercedes-Benz DNA is to provide our customers with an overall experience of safety and luxury. This is reflected in every detail. In this sense, we have also integrated ambient light function into climate control. When you adjust the temperature, you get a feedback by a specific color. As a safety feature, the ambient light function also is linked to active blind spot assist, you already know that, and collision warning. What does that mean? That means if you, for example, open the front door and there is a risk of collision, the door will illuminate and it will also warn you visually if there is a collision possible. What about additional safety features? Well, let me just mention some of them because you already know them, but we also integrated that in this vehicle. We integrated Distronic active distance assist, and we also
integrated active brake assist and active lane keeping. To pamper your senses, the new GLC is equipped with the Burmeister 3D surround sound system with Dolby Atmos. You already, when we introduced the vehicle, when Koen Martin was here, you heard the sound of Dolby Atmos. And this is something which is blowing everybody away when sitting in this car. Dolby Atmos is a great feature. The loudspeaker just delivers an impressive surround sound and an unforgettable listening experience to the driver and all passengers. Let us look at the performance of the GLC350e 4MATIC AMG Dynamic. It is equipped with an all-wheel drive, G-Factor, and a 2-liter gasoline plug-in hybrid engine with an output of 313 horsepower and a torque of 550 Newton meter. It is more electric than ever. Why do I say that? Because with this vehicle, if you want to be environmentally conscious and if you want to drive emission-free, almost in all normal daily circumstances, you can do that because the range is 120 kilometers. I would say around 95% of all occasions in Bangkok, you will have the possibility to drive full emission-free and full electric. Afraid of long waiting times while charging your vehicle? Well, with the new GLC, you don't have to be afraid because charging is possible with 11 kilowatts AC or 60 kilowatts DC. What does that mean? Your vehicle is charged 80% in just 20 minutes if you use DC charging. Does the larger battery require additional trunk space? Well, let's have a look at it. As you can see, I cannot see that any trunk space is lost to the battery. Actually, what we have done, and that is also the Mercedes style, we have increased the trunk by 20% compared to the predecessor. And you can hold between 470 and 1,530 liters for luggage or whatever you wish to carry with this vehicle. Does your comfort suffer when the available trunk space is fully loaded? No, because you have the self-leveling function. And that means it automatically levels your vehicle when it is loaded and gives you all the comfort driving with it, and you will literally not realize if it is loaded or not. Remember the G-Factor I was talking about? The only SUV on the market with G-Factor? Well, it's all-wheel drive. We improved the off-road driving characteristic with very unique measures. So the ground clearance got extra space. We have underbody protection. And we also continue to increase your digital experience when driving off-road. Because on your touch screen, as one of the only SUVs, you will see specific off-road information. That's, for example, the gradient, inclination, compass, and steering angle. Where do you get that? On the other hand, we all know, and people know who drive off-road, that sometimes you go very steep. And when you go very steep and then it goes downhill again, then you sometimes don't see where your road is, where your way is. And you might get a little bit afraid.
So, what did we do? We did put the transparent bonnet into this car. This means you have a virtual view through the bonnet, and that is displayed on your car. How do we do that? We use the camera in front in combination with the mirror cameras and calculate how it looks under the vehicle. And this gives you all the safety and security to drive off-road in whichever conditions you might have. Now, this is not all for the G factor of the GLC. Thanks to our off-road program, it's the very first SUV who can drive full electric in off-road conditions. There is no other SUV plug-in hybrid who can drive full electric in off-road conditions. And we made that possible, and you can do that with this vehicle. Now, before coming to an end, and before revealing the price, you all want to know, I would like to do a very short wrap-up of the most important points of this Mercedes-Benz 350e 4MATIC AMG Dynamic. It's a real SUV with modern design, performance, efficiency, sportiness, and agility at the same time. It is astonishing electrified and gives you the freedom of 120 kilometers range using full electric. It gives you comfort and safety with the Distronic and driving assisting features I have elaborated. And it's the only SUV in the market with the G factor. Wherever off-road you go, the GLC will be your friend. And now, last but not least, the recommended price is 4,180,000 bahts, Thai bahts only. Thank you very much. ขอเสียงปรบมือดังๆอีกครั้งให้คุณบิยอนนะคะ Thank you very much และนี่คือราคาของ The New GLC ค่ะ 4,180,000 บาทค่ะ ขออนุญาตสรุปความพิเศษสั้นๆนะคะ อย่างที่คุณบิยอนบอกนะคะว่าหลายๆท่านอาจจะสงสัยว่าเอ๊ะ G มาจากอะไรตั้งแต่ที่เราเปิดรุ่นแรก GLK ไปปี 2008 ใช่ไหมคะจนกระทั่งมาถึงตอนนี้เจเนอเรชันที่ 3 แล้วของ GLC G เป็นภาษาเยอรมันค่ะแปลว่า The Rende นะคะก็คือ terrain หรือว่าพื้นที่ขรุขระทางวิบากนั่นเองฉะนั้นรถคันนี้เป็นรถคันเดียวในตลาดที่มี G factor G factor ก็คือคุณสมบัติพิเศษที่ทำให้คุณสามารถที่จะขับขี่บนทางวิบากได้นะคะอย่างปลอดภัยแล้วก็อย่างสบายด้วยและเป็นรถคันเดียวที่สามารถขับบนทางแบบนี้ได้ที่เป็นไฟฟ้าค่ะความสวยงามของรถนะคะเริ่มตั้งแต่ทางด้านนอกค่ะทางด้านหน้านะคะก็จะเป็นดิจิตอลไลท์นะคะข้างละ 1.3 ล้านเมกะพิกเซลนะคะมีความส่องสว่างที่ดีมาก2ข้างรวมกันก็2.6 ล้านเลยนะคะส่องไปข้างหน้าได้ถึง650 เมตรค่ะสำหรับล้อนะคะล้อเป็นขนาด20 นิ้วนะคะชุดแต่ง AMG รอบคันทางด้านหน้ากริลทางด้านหน้าก็จะเป็นโลโก้สตาร์ของเราค่ะออกแบบตกแต่งมาได้อย่างลงตัวมากๆนอกจากนั้นซันรูฟทางด้านบนนะคะก็จะเป็น Panoramic Glass Roof ที่คุณบิยอนเล่ามาสักครู่นี้นะคะว่า Glass Roof นี้คุณสามารถที่จะนอกเหนือจากจะกดปุ่มได้อย่างสบายแล้วนะคะคุณสามารถสั่งการด้วยเสียงได้เมื่อคุณสั่งการด้วยเสียงรูฟก็จะเปิดออกทำให้คุณเป็นอันหนึ่งอันเดียวกันกับสภาวะแวดล้อมนะคะแล้วก็บรรยากาศรอบข้างตัวของคุณได้เป็นอย่างดีค่ะนอกจากนั้นนะคะเราก็จะมีเรื่องของความปลอดภัยขออนุญาตยกตัวอย่างที่คุณบิยอนเล่าเมื่อสักครู่นี้นะคะว่านอกเหนือจากความปลอดภัยในการขับขี่ในการเตือนเรื่องความปลอดภัยต่างๆที่ทุกท่านคุ้นเคยแล้วแม้แต่เรื่องของมลพิษมลภาวะก็สามารถเตือนได้จะมีสัญญาณการเตือนนะคะว่ารถรอบๆข้างเนี่ยจะมีสภาวะที่เป็นมลพิษไหมไม่ควรที่จะเปิดประตูไปหรือเปล่าเพราะฉะนั้นเห็นได้เลยนะคะว่า Mercedes-Benz เราออกแบบรถยนต์ออกมาทุกๆคันนะคะ
เพื่อความสนุกสนานในการขับขี่ความปลอดภัยแล้วก็ความสบายสำหรับผู้บริโภคอย่างแท้จริงค่ะนอกเหนือจากนั้นก็จะมีฟังก์ชันความปลอดภัยอย่างเช่นบ้านเรามอเตอร์ไซค์เยอะถ้าเกิดว่าเปิดไปแล้วมีมอเตอร์ไซค์นะคะจะมีแสงขึ้นตรงแถบทางด้านข้างนี้เลยนะคะเพื่อที่จะสามารถเตือนคุณได้จะขึ้นที่บริเวณนี้เลยนอกจากนั้นมูดแอนด์โทนภายในนะคะสามารถปรับเปลี่ยนสีได้เมื่อคุณปรับเปลี่ยนอุณหภูมิสีที่อยู่ภายในรถก็จะมีความเปลี่ยนแปลงไปด้วยเรื่องของกล้องรอบคันนะคะคิดว่าทุกท่านคุ้นเคยกันดีอยู่แล้วแต่ว่ารถคันนี้พิเศษแล้วก็ไม่ธรรมดาค่ะนอกจากที่จะเห็นสภาวะแวดล้อมรถต่างๆรอบๆแล้วนะคะคุณสามารถเห็นทางด้านล่างได้ค่ะว่าทางด้านล่างพื้นที่เป็นยังไงเพราะอย่างที่คุณบิยอนให้ชมภาพเมื่อสักครู่นี้นะคะจะเห็นว่าพื้นที่ที่ขับไปเนี่ยโอ้โหขึ้นแล้วก็ลงมีหินมีทางต่างๆซึ่งเราไม่ทราบเลยนะคะว่าพื้นทางด้านล่างเนี่ยเป็นอย่างไรบ้างด้วยเทคโนโลยีใหม่ล่าสุดนะคะซึ่งก็จะมีกล้องทางด้านหน้าผสมผสานกับเทคโนโลยีภายใต้รถนะคะก็จะสามารถจำลองภาพออกมาได้นะคะว่าทางด้านล่างจะเป็นอย่างไรนอกเหนือจากนั้นก็จะมีความพิเศษอีกอื่นๆมากมายนะคะมีการชาร์จไฟค่ะเพียงแค่30นาทีก็จะวิ่งได้ถึง100กิโลคุณบิยอนบอกว่ารถวิ่งได้มากขึ้นหลายๆท่านคิดว่าจะกินสเปซหรือว่าพื้นที่ทางด้านหลังหรือเปล่าเมื่อสักครู่นี้เปิดให้ดูแล้วนะคะว่าไม่เลยสามารถขนของได้เยอะมากนี่เป็นเพียงแค่รายละเอียดส่วนหนึ่งเท่านั้นเองนะคะที่วันนี้เรานำมาให้ทุกท่านได้สัมผัสค่ะนอกจากนั้นตอนนี้เรื่องของการให้บริการนะคะเราก็พร้อมแล้วที่จะให้ทุกท่านสามารถนำรถยนต์ไฟฟ้าของเราทุกรุ่นค่ะไปให้บริการแล้วก็สามารถที่จะจำหน่ายได้ด้วยนะคะกับโครงการของตัวแทนจำหน่ายของเรา30กว่าแห่งนะคะทั่วประเทศไทยสามารถที่จะไปซื้อนะคะที่จำหน่ายของไทยค่ะสามารถไปซื้อได้แล้วก็สามารถที่จะไปรับบริการได้นะคะกับทุกๆดีลเลอร์ของเรานี่ก็คือรายละเอียดเพียงแค่ส่วนหนึ่งเท่านั้นเองของ The New GLC หลังจากนี้อยากเรียนเชิญทุกท่านมาสัมผัสกับรถของเราอย่างใกล้ชิดนะคะและสามารถติดต่อสอบถามกับเจ้าหน้าที่ของเราได้ทุกท่านด้วยค่ะและในโอกาสต่อไปนี้จะเป็นการถ่ายภาพร่วมกันเป็นที่ระลึกนะคะดิฉันขอเรียนเชิญท่านผู้บริหารทุกท่านให้เกียรติขึ้นบนเวทีค่ะ Ladies and gentlemen, now I would like to invite all the management to please kindly approach the stage for an official photo session with our wonderful The New GLC. I would like to invite all the management from Mercedes-Benz Thailand, our distinguished guests, to please kindly join us on stage for an official photo session with the new GLC. The camera in the middle, please. The gentleman raising his hand. รบกวนมองกล้องตรงกลางนะคะ ขออภัยทางด้านหน้านะคะขออภัยนะคะขอบพระคุณค่ะและนี่ก็คือ The New GLC ค่ะที่เรามีความภูมิใจเป็นอย่างยิ่งนะคะในการแนะนำให้ทุกท่านได้รู้จักในวันนี้ GLC ได้รับการตอบรับที่ดีมากๆทั่วโลกตั้งแต่เปิดตัวมาปี 2015 เรามียอดจำหน่ายไปแล้ว 2 ล้านกว่าคันนะคะในประเทศไทยเองหมื่นกว่าคันค่ะและเชื่อว่า The New GLC นี้นะคะซึ่งเป็น4th generation รุ่นที่ 4 ของ Plug-in Hybrid แล้วก็เป็น generation ที่ 3 ของ GLC จะได้รับการตอบรับที่ดีมากๆอย่างแน่นอนเพราะว่าเป็นส่วนผสมที่ลงตัวของ SUV ขนาดกลางนะคะที่ทั้งขับขี่สนุกเมื่อสักครู่นี้เห็นแล้วว่า performance ดีมากนะคะ Thumbs up for our new GLC the only G factor in the marketซึ่งอย่างที่ท่านบอกนะคะว่าเป็น G factor เดียวในตลาดแล้วก็เป็นรถไฟฟ้าที่ขับขี่ด้วยไฟฟ้า 100% นะคะบนถนนที่เป็น off road แบบที่ทุกท่านเห็นค่ะท่านสื่อมวลชนท่านใดต้องการภาพเพิ่มเติมไหมคะขอบพระคุณมากค่ะ A big round of applause please for all the management Thank you very much พร้อมนะคะขอบพระคุณค่ะขอบพระคุณค่ะ Thank you very much สวัสดีค่ะ Ready for it นะคะ The New GLC ค่ะเพราะฉะนั้น GLC คันนี้พร้อมแล้วที่จะให้ทุกท่านได้สัมผัสกับทั้งความสปอร์ต
ในการขับขี่แบบออฟโรดนะคะอย่างที่บอกว่าเราใส่ฟีเจอร์มาเต็มจริงๆว่าจะเป็นสมรรถนะในเรื่องของการชาร์จไฟนะคะเรื่องของความสะดวกสบายทางด้านในแล้วก็ที่สำคัญค่ะราคาเนี่ยดีมากๆเลยนะคะวันนี้เราพร้อมแล้วที่จะให้บริการทุกท่านนะคะที่ตัวแทนจำหน่ายของเรา30กว่าแห่งทั่วประเทศไทยเลยนะคะทุกท่านสามารถที่จะไปเยี่ยมชมรถยนต์สวยๆแบบนี้ได้นะคะนอกจากนั้นทุกท่านก็ยังสามารถเข้ารับบริการที่ตัวแทนจำหน่ายของเราทุกสาขาได้ด้วยค่ะวันนี้ขอขอบพระคุณทุกท่านเป็นอย่างยิ่งนะคะที่ให้เกียรติมาร่วมเป็นส่วนหนึ่งในบรรยากาศสุดฮิตนะคะกับฮิปสเตอร์ทุกท่านค่ะ Ladies and gentlemen, on behalf of Mercedes-Benz Thailand, I would like to say thank you very much once again. We really appreciate your participation in tonight's event. I hope that you have enjoyed this beautiful, the new GLC, and also thank you to all the hipsters. วันนี้นะคะงานของเรายังไม่จบค่ะ It's not ending yet. We still have very hip music for you to enjoy tonight. อย่างที่บอกนะคะว่างานของเราในวันนี้ฮิตมากเต็มไปด้วยสตรีทอาร์ตนะคะแล้วก็อาร์ติสต์เพราะฉะนั้นงานของเรายังไม่จบค่ะเรามีเพลงจากดีเจมาให้ทุกท่านด้วยนะคะ Ladies and gentlemen, Spider Monkeyด้านข้างนะครับตัวล้อนะครับตัวภายในภายในเราจะให้ยังไงให้ขึ้นไหมพี่ขึ้นครับภายในครับไปดูภายในกันครับไปดูภายในทุกคนน้ำในมันไหนขออนุญาตจับกล้องนะครับโอเคมายังวะติดตัวเดียวตัวหนึ่งโอเคอันนี้ให้พี่โอเคเดี๋ยวนะครับขออนุญาตปิดไมค์เราอยู่กันทุกช่องทางนะครับตอนนี้ก็อธิบายให้ฟังว่าเขาใช้คือสีในรถมันจะมีอยู่2สีก็คือมันจะอิงกับตัวรถด้านนอกอันนี้จะได้สีทูโทนก็เรียกว่าเป็นกิมมิคละกันอิงกับสีตัวรถด้านนอกใช่แต่รถสีดำถ้ารถสีดำมันก็จะมีให้เลือกอีกหรือรถสีขาวและที่สำคัญเขาได้สีของ EUS มาด้วยที่เป็นสีน้ำเงินแต่ภายในจะเป็นสีดำถ้ารถสีน้ำเงินอย่างเงี้ยใช่ครับเขาจะมีการแลกกันคือถ้าเพื่อนๆเลือกสีภายนอกอันไหนก็จะได้สีภายในอันนั้นโอเคแล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะครับแอร์หลังมีให้มีที่เสียบ USB แต่ว่าไม่สามารถปรับอะไรได้เลยเบาะพับได้แล้วก็ราคาพอเป็นซันรูฟใหญ่มากอย่างที่เราเห็นกันไปนะฮะมาแจ้งเตือนน้ำมันจะหมดอีกแล้วอะไรนะน้ำมันจะหมดคันไหนที่มันขึ้นสีแดงใช่นะครับนี่เราได้เห็นนะฮะนี่เป็นดีเซลเป็นเบนซินพอเห็นอีกรูนึงนึกแอดบูแต่ก็คันนี้ก็ดีหน่อยครับมัน DC ฟาชาร์จ60 กิโลวัตต์เนี่ยเท่ากันกับโอล่ากู๊ดแคทเลยนะแล้วก็30 นาทีเต็มจาก0 ถึง 100ก็ถือว่าใช้ได้นะครับก็ถือว่าใช้ได้น่าสนใจนะครับแล้วก็ตัวภายในก็ได้ภายในใหม่แล้วใช่ครับจอยกมาจากEU มาจาก S Class แล้วก็เป็นแบบพวกC350 นะครับเข้าไปนั่งเลยถึงจะได้รู้นะครับดูหน้าจอดูภายในกันนะครับเราจะเห็นว่าแอร์มาตรงกลาง3ช่องใช่ครับแล้วก็จอใหญ่ทัชสกรีนเร็วรองรับฟิงเกอร์พรินท์ด้วยนะแล้วก็รวมทั้งเขามีระบบ Air Energizing Control ก็คือควบคุม PM 2.5 พร้อมวัดกันกับเขาเรียกว่าฝุ่นละอองทั้งด้านนอกและด้านในนะพี่กำลังถามเรื่องหัวหมอนคู่หน้าดีไซน์ใหม่ขึ้นมาดีไซน์ใหม่มันจะเป็นดูหัวหมอนมันจะเป็นการยื่นเข้ายื่นออกของหัวหมอนมันจะมีตัวบีบนะครับซึ่งจะเหมือนในตัว S Class แล้วมีตัว C เหมือนไหม C เหมือนไหม C ไม่ได้ตัวนี้ใช่ครับแล้วก็พวงมาลัยใหม่พวงมาลัยได้เป็นพวงมาลัยแบบ5 ก้านนะครับที่เป็นมัลติฟังก์ชันแล้วก็ปรับอะไรเดี๋ยวเข้าไปทำให้ดูโอเคเราต้องเรียกว่าแบบนี้5 ก้านแล้วใช่ไหมใช่ครับขออนุญาตเรียกว่า5 ก้านเดี๋ยวไปดูนะครับเดี๋ยวปรับพวงมาลัยกันพวงมาลัย5 ก้านใช่ไหมเวลาปรับจอนะก็กดตรงนี้ปุ๊บแล้วก็เลื่อนแบบนี้ได้นี่
มีแมปให้มานะครับผม โอเค แล้วก็มีระบบ นี่ Active Assistant Distronic นะฮะก็มันจะจับกับรถคันข้างหน้า อันนี้ดีมากๆเราติดตั้งแต่ EQS เนาะแล้วก็นี่ครับเราจะมีโหมดออฟโรดที่บอกที่เราเห็น รัศมีของพวงมาลัยนะครับ โอเค ผมแล้วก็ตัวหน้าว่าทิ่มเท่าไหร่อะไรอย่างนี้บอกหมดเลยนะครับ โอ้โห อันนี้ดีมากๆนะพร้อมกับระบบ Active ตามตรงเนี้ย ก็มีปุ่มปรับตรงด้านนี้ ใช่ เลยนะครับ พวกระบบตัว ใช่ครับ Adaptive Cruise ใช่ครับ ตั้ง แล้ว ระ ก็ ยะ ตรงนี้นี่ Fingerprint นะครับ เรากดทัชแล้วมันก็จะขึ้นแบบนี้เลยรองรับ Driver Profile โอเค แล้วก็ตรงนี้จะเป็นการบอกเกี่ยวกับระบบของรถยนต์รวมทั้งระบบที่เป็นนี่แบตเตอรี่เหลือค่อนข้างเยอะนะครับ 43% ใช่ครับแล้วก็กล้องมองรอบคันเนี่ยค่อนข้างชัดมากนะ แต่ว่าผมไม่แน่ใจว่าตัวรีโมทมันไม่อยู่นะครับ น่าจะเปิดไม่ได้นะเห็นป่ะเปิดไม่ได้นะครับโหมดการขับขี่มีด้วยกัน5โหมดก็มีออฟโรดมีอิเล็กทริกนะครับแล้วก็มีสปอร์ตมีโหมดอินดิวิวแล้วก็โหมดไฮบริดมีด้วยกัน3โหมดนะครับแล้วก็มีแท่นชาร์จไวเลสมีที่เสียบ USB Type C 2 สล็อตนะครับแล้วก็ในนี้มีอีก2 สล็อตถือว่าเยอะมากๆโอเคพี่กายมาแล้ว ทุกทีเลยเนี่ย โอเค ทำไมเจออะไรทุกทีเลย เจอ ขออนุญาตเปิดฝากระโปรง โอเค เปิดฝากระโปรงฮะทุกคนรอฝากระโปรงเดี๋ยวมาไปนัดต่อไป โอเค มานัดอธิบายพี่เอ๋มานี่ โอเค แล้วก็พวกต่างๆเนี่ยเราเล่นได้เป็นการทัชสกรีนหมดเลย ก็เป็นแต่ทัชนะครับ แต่ว่าเดี๋ยวพี่เอ๋ต้องโอเคก่อน อ๋อ แล้ว โอก ด เค ใหม่กดรูปบ้านใหม่แล้วก็เลื่อนไปได้ อ๋อโอเค นี่ นี่ครับก็จะเข้ามาอันนี้ก็โหมดไอ้ตัวนี้ก็เหมือนคุ้นเคยใช่ไหม ใช่ครับเป็นรูปแบบใหม่แล้ว สปอร์ตนะครับ ใช่ หน้าจอก็มาอวกาศแบบนี้หน่อย แล้วจอโคตรชัด โอเค เป็นอะไรที่ชัดมากนะฮะ เราจะเห็นว่ามันมีโหมดตรงนี้นะเรื่องของแบตเตอรี่ นี่ นะครับ เป็น EL ตอนเนี้ยเขา EL เขาสแตนบายเป็นอิเล็กทริกไว้อยู่ โอเค นะฮะแต่ที่จริงอยากให้ดูตัวกล้องมองรอบคันได้มากเลย แม่งโคตรโหด อ๋อ ชัดมากซึ่งกุญแจมันไม่อยู่ไงตอนนี้เราก็เลยทำอะไรไม่ได้นะครับ เราโดนกุญแจไปแล้วไม่เป็นไร พวงมาลัยฟีลลิ่งดีมากนะฮะพร้อมแพดเดิลชิพให้ อันนี้นัดว่าน่าจะเหมือนกันกับใน EQS ที่เขาจะมีการ หน่วงให้หรือว่าไม่ชอบหน่วงหรือว่าปล่อยไหล อันนี้ดีมากๆก็ไปรอดูตอนขับจริง ใช่ นะครับ แล้วก็ตรงข้างบนครับเขาจะมีการปิดพาโนรามิกซันรูฟที่เป็นรูปแบบใหม่แล้วนะครับผม ตึ๊กอย่างนี้ ใช่น่าจะทำได้นะ แต่ว่าวันนั้นลองรูดเฉย โอเค ๆแล้วก็พวกเกี่ยวกับระบบความปลอดภัยหรือว่า Mercedes-Benz มีก็มีมาให้นะครับ โอเคเรียบร้อยนะครับมาดูเครื่องยนต์ไหม ได้ มาดูเครื่องยนต์ 2.0 ลิตรของเขานะครับเป็นยังไงมาดูเครื่องยนต์ครับนี่ของเขานะครับ ก็ เบนซิน 2.0 ลิตรซีสู 2.0 ลิตรนะครับ แรงม้าของเขาที่เขาคุยไว้ 318 ใช่ไหม ใช่โคตรแรง แต่ว่ามีอยู่นิดนึงถ้าสมมติว่าเราเข้าโหมดออฟโรดเนี่ยมันมีกรณีที่ว่าบางทีเนี่ยเราเข้าโหมดออฟโรดแล้วเครื่องยนต์จะติดแต่คันนี้ไม่ใช่คันนี้มันจะติดอยู่ในโหมดอิเล็กทริก เอ้าเหรอ เพราะว่าตัวมอเตอร์ไฟฟ้าเนี่ยเขามีแรงสูงสุดถึง440 นิวตันเมตรกำลังเขาเหลือแน่นอนโดยที่เขาไม่ต้องมาติดเครื่องยนต์ในแรงสิ้น ก็คือสามารถที่จะวิ่งได้ด้วยโหมดไฟฟ้าก็ได้ ถูกต้อง ลุยได้ ก็จะเป็นขับเคลื่อน4 ล้อไปเลย ใช่ ฮะ และอีกอันหนึ่งที่เขาชูโรงเลยคือtransparent bonnet นะฮะตัวนั้นมันจะเห็นเป็นการจำลองของตัวรถครับที่จะเห็นใต้ท้องรถเลย ก็คือจำลองให้เห็นว่าเราเห็นผ่านอะไรไปอยู่ ใช่ โอเค เขาจะทำงานต่อเมื่อล้อมีการหมุน1 องศาเป็นต้นไป แล้วเขาก็จะเป็นการจับภาพรอบคันเนี่ยภายใน1 วิประมาณ40 เฟรมแล้วมันก็จะเห็นหมดเลย จำลองขึ้นมา ใช่ครับ โอ้โห แล้วก็อีกอย่างหนึ่งที่เขาชูโรงเลยคืออาจจะต้องก้มลงไปดูใต้ล่าง ไปดูใต้ล่าง คือ ไป มัน ดู จะมี ใต้ล่าง แผ่นพลาสติกอยู่ใต้ล่าง ปิดให้ใต้ห้องเครื่องยาวไป ไม่ยาว มันจะเป็นกันนิดนึง แต่ข้างใต้ท้องเครื่องมันจะมีเหล็กแผ่นชิ้นใหญ่ๆก็คือเป็นการโปรเทคเลยว่ากันของเวลาคนไปออฟโรดนั่นเอง โอเคนะครับ แล้วก็ ก็การลุยล่ะ นี่ที่เป็นไฮไลท์เลยคือดิจิตอลไลท์นะครับ 1.3 ล้านพิกเซล ข้างละนะ แล้วก็ตรงนี้ครับจะเป็นไฟเดย์ไทม์ไลท์ที่จะสวิปกันกับไฟเลี้ยวนะครับ อันนี้คือไฟเดย์ไทม์ ใช่ครับ และไอ้กลมๆลี เดย์ไทม์เหมือนกัน น่ารักดีแล้วก็มีคอนเนอร์ลิงไลท์ ครับผม แล้วก็ตัวถ้าตอนกลางคืนเนี่ยเราป้องเราจะเห็นเลยว่าข้างในเป็นขีดสีน้ำเงินโคตรสวยอันนี้สวยจริงๆแล้วความฉลาดของดิจิตอลไลท์ก็คือมันจะแบบเปิดปิดตามเมนพิกเซลของเขาได้ โอเค
สุดยอดนะครับ แล้วก็กระจังหน้าใหม่นะครับ Star Pattern Grille ที่จะใช้โลโก้ Mercedes-Benz นั่นเองครับ อารมณ์เหมือนมาจาก EQS ใช่ถอดแบบมาเรื่อย ๆ แล้วก็กล้อง360องศาของเขาทางด้านหน้า นี่ โอเค เซ็นเซอร์รอบคันหน้า6หลัง6รวมเป็น12จุด ฮะก็ถือว่าเป็นสุดยอดของตัวรถที่ ใช่ นะหลายคนเฝ้ารอว่าเมื่อไหร่จะมาเมืองไทยนะครับ ใช่ แต่ทั้งหมดทั้งมวลคันนี้ประกอบในบ้านเรา นะครับประกอบ แล้ ใน วก็ บ้านเรานะฮะ ดีไซน์ลายล้อใหม่ 120 นิ้วนะ ขนา ค ด รับ ยังเท่าเดิมอยู่ คราวนี้จากที่เป็น2กลายเป็น3ขีดแทนนะ ใช่ เป็น5ก้าน3ขีด ได้คาลิเปอร์เบรกเบนซ์ด้วยนะ คาลิปเปอร์เบรกเบนซ์ด้วย ใช่ นะครับนี่ นี่นะลายมันสวยมากเลยคือตรงเนี้ยเขาทำหล่อออกมาเห็นปะทำเป็นเสี้ยวเป็นแว่ง โอเค เนี่ยคือมันล้อกันกับรถอิเล็กทริกอ่ะเพราะว่าบางทีรถอิเล็กทริกมันจะเป็นการมาปิดบังใช่ไหมครับ มีเรื่องของหลักแอโรไดนามิก ใช่ มาให้ เพราะว่ามันจะมีช่องดูดอากาศครับที่รีดอากาศจากทางหน้าเพื่อเข้ามาระบายอากาศนี้ตัวเบรกอยู่แล้ว แต่พี่เอ๋เห็นตรงนี้มีรูอะไรด้วยวะ ตรงเนี้ยมันแค่เป็นรูน็อตครับเพราะว่าแผ่นตัวเนี้ยที่นัทบอกก็คือมันจะเป็นการลูกค้าสามารถปรับเปลี่ยนได้ เพราะว่าพวกเวลาคนไปออฟโรดเงี้ยแล้วดินก็ดีอะไร โอ เงี้ เค ยแผ่นพลาสติกเขาออกแบบมาเพื่อให้เปลี่ยนได้ง่าย โอเคผมก็ทำมาเพื่อลุย ใช่ ว้าวอุ้ยแต่ลุยด้วย120 นิ้วเลยนะ ใช่แล้วก็ขนาดล้อเนี่ย255ทับ45 20แต่ว่าถ้าข้างหลังอาจจะใหญ่กว่าข้างหลังมัน285 40 20 เอาละสงสัยตรงท่านนี้แล้วเพราะว่าเขาจะแดนกันแล้วนี่ เสียงดัง นะครับเสียงมันจะดังแล้วโอเคงั้นขอบคุณเพื่อนๆนะครับที่ชมทาง TikTok อย่าลืมนะครับเดี๋ยวไปชมรีวิวหรือไปชมในช anel ของเล่าเรื่องรถและก็จากช่องวงมอเตอร์คาร์น้องนัทด้วยนะครับวันนี้เรา2คนนะครับยังไม่กลับเรายังอยู่อีกยาวนะครับแต่ว่าเราไลฟ์แค่นี้ก่อนนะครับเจอกันคลิปหน้าจะไลฟ์อะไรติดตามกันด้วยนะครับที่ช่องทางของเรานะครับไปละบ๊ายบายครับหลังมาดี สวัสดีฮะ